สวัสดีจ้าวันนี้ไปเลิกงานตะเว้นเนาะก็เลยนั่งเศร้าเมื่อยอีหลีให้เบิ่งบรรยากาศหอพักเนาะหอพักเชนาค่ะมีเครื่องบินพ่อไปแล้วอยู่ใกล้สนามบินค่ะแล้วก็เลยนี่แหละบรรยากาศเนาะหน้าหอพักค่ะนี่จะเป็นจักรยานส่วนมากจะมีจักรยานไฟฟ้าเนาะจักรยานไฟฟ้าคันละ25,000คนเดียวเนาะนี่ก็จะเป็นหอพักเราไปหาเบิ้งเนาะจะมีคนเวียดนามเนาะคนเวียดนามจะเป็นหอพักเนาะหาเบิ้งเนาะจะเป็นหอพักยาวไปปุ๊บเนี่ยจักรยานที่จอดอยู่แล้วนะคะเป็นหอพักใช้นามหมดเลยเนาะก็จะมียังหอของคนไทยจะอยู่ฟังเนี่ยฟังนี้เนาะหอหนูก็จะอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ข้างล่างหอหนูมันก็จะมีร้านขายของเนาะเพิ่นเป็นคนไทยค่ะเพิ่นเป็นคนเชียงใหม่หรือเชียงรายเนี่ยเราได้เมียเจ็กแล้วก็มาเปิดร้านก็ให้หอที่ไปยืนจะเป็นหอของเราเซาไว้ให้โรงงานเซาอีกทีนึงเราเปิดร้านขายของเราสามารถเส้นใดแต่ปีพายเป็นของพายเป็นราคาของเป็นร้านขายที่เขาว่าร้านไทยร้านขายสินค้าไทยอย่างเงี้ยเป็นใดพายเป็นค่ะก็จะมีบักนาว2 หน่วย5 บาทบักพริกถุงละ35 บาทค่ะบักฮุงนี่บักฮุงหน่วยละ50 บาทบักฮุงหน่วยละ50 บาทปลาแห้งถุงละ100ปลาหมึกได้ประมาณปลาหมึกถุงละ100ปลาหมึกถุงละ100เดี๋ยวมันหาตัว10 ตัวมีแหนมเห็นบ้างมีแหนมมีเห็ดมีผักมีของกินมีผักสมผักเสียนมีปลาแดกบองมีผักมีผักกระชายผักซีลาวผักทุกอย่างค่ะของไทยเราไม่ใช่มีข้าวเหนียวมีของหวานไทยเนาะแล้วก็มีนมไทยค่ะนมอย่างวิตามิลขวดละ25 บาทด้วยค่ะวิตามิลขวด25 บาทเบียร์กระป๋อง3 ป๋อง110น้ำขวดละ15น้ำโคกสไปร์ก็คือเป็นของไทยแต่ราคาสิแพงเป็น2 เท่าเลยอะค่ะเนาะจะมีหัวเขาแล้วก็มีพวกขนม75ปลากระป๋องขาดว่าไรเลยคือปลาแดกนี่ขายดีหลายขวดละ50 บาทขวดใหญ่ขวดน้อยขวด25 บาทเป็นปลาแดกต้มปลาแดกนี่มาม่าไทยห่อละ8 บาทมาม่าไทยห่อละ8 บาทขาดบ่ได้เลยคือเส้นข้าวปุ้นเขาจะลวกกินเนาะเส้นข้าวปุ้นเขาจะลวกเส้นข้าวปุ้นเมืองนอกเขาจะเป็นเส้นข้าวปุ้นมีไข่น้อยละ5 บาทพี่น้องหนูจะมาซื้อสบู่อันนี้หนูใส่ดีแล้วจะรีวิวให้เบิ่งว่ามันใส่ดีมากสิวอยู่หลังหายเลยภายในก่อนเดียวสบู่มัดเนาะนั่นแหละมีอย่างอีกล่ะให้เบิ่งกะปิ40 บาทแป้งโกกิก็มีค่ะ30 บาทนอกจากนี้แล้วก็จะมีพวกเครื่องสำอางสินค้าประมาณนี้กาแฟไมโล130กาแฟ120
สินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปอะค่ะหมดเวลาแล้วแล้วก็จะขายเสื้อผ้าพร้อมทุกอย่างเงินเส้นใดเงินออกก็คอยจ่ายเนาะโอเควันนี้ไปก่อนเนาะให้เบิ่งบรรยากาศร้านไทยหรือไต้หวันค่ะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณค่ะบ๊ายบาย